สวัสดีนะคะนางฟ้าทุกคนนะคะตอนนี้ก็อยู่ในเพจครูพลอยไพลินอินสปายนะคะถ้าใครได้ติดตามก็จะรู้เลยว่าวันนี้เป็นวันเรียนรอบสดนะคะในคลาสนะคะสมาธิจูนซอนแล้วก็เลิฟซีรีส์นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคลาสระดับตำนานนะคะนางฟ้าหลายๆคนก็ปักธงมาเรียนคลาสนี้กันเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ถึงเวลานะคะในการที่ได้มาเรียนสดรอบนี้นะคะแล้วก็จะมีของแพงนะคะฝากตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะคะว่ามันมีวิธีการที่ง่ายมากๆนะคะในการที่คุณจะสามารถจูนซอสได้นะคะสิ่งนี้เนี่ยมันเป็น Data ในคลาสเลยนะคะแล้วก็เป็น Data ที่อับราฮัมนะคะหรือว่าเอสเตอร์เนี่ยนะคะได้มีการบอกไว้ด้วยนะคะใครอยากรู้นะคะก็กดหัวใจมารัวๆเลยนะคะสิ่งนี้เรียบง่ายมากๆแล้วหลายคนอาจจะไม่ได้รู้มาก่อนนะคะหรือว่าอาจจะไปมองหาสิ่งไกลตัวนะคะว่าวิธีการไหนหรือว่าสิ่งไหนมันสามารถทำให้เราจูนซอสได้ง่ายมากๆนะคะโอเคมาแล้วนะคะของแพงอย่างแรกเลยนะคะนั่นก็คือการหายใจนะคะสำคัญมากนะคะโอ้โหคนลุกอีกแล้วนะคะการหายใจนะคะอับราฮัมนะคะได้บอกเลยนะคะว่าการหายใจเนี่ยนะคะสำคัญกว่าการดื่มน้ำเสียอีกนะคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะเพราะว่าสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาในตัวเราอยู่แล้วนะคะมันเป็นระบบอัตโนมัตินะคะที่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ต้องสั่งให้ร่างกายของคุณหายใจเลยด้วยซ้ำนะคะมันคือช่องทางที่ทำให้เราสามารถจูนซอสได้นะคะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะไม่ได้ลึกกับการหายใจมากพอนะคะมันหมายความว่ายังไงไม่ได้โฟกัสเข้มแล้วก็ไม่ได้ appreciate ไม่ได้ดื่มด่ำกับการหายใจให้ลึกมากพอนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถทำได้นะคะนั่นก็คือคุณสามารถจูนซอสได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะมันก็เลยเป็นที่มาของคลาสสมาธิจูนซอสในวันนี้ด้วยนะคะเป็นไงบ้างคะคือสิ่งนี้แพงมากๆเลยนะคะมันมีประโยคนึงนะคะที่ลินรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แพงมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ฝึกฝนแล้วก็ทำตามนะคะนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหายใจนะคะให้บอกกับตัวเองว่าฉันสามารถหายใจได้ลึกขึ้นกว่านั้นอีกนะคะแล้วค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะลึกแล้วก็สามารถลึกได้อีกนะคะเนาะทำไมถึงการหายใจนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะลินจะบอกของแพง2ข้อนะคะใครพร้อมแล้วนะคะแชร์ก่อนเลยนะคะแชร์รัวๆเลยนะคะโอเคนะคะพี่มนธนามีพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าการหายใจสำคัญกว่าการดื่มน้ำอีกนะคะเพราะว่าการหายใจคือระบบการจูนซอสอัตโนมัตินะคะถูกต้องเลยนะคะถูกต้องเลยนะคะเนาะโอเคนะคะประโยชน์2ข้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะจะมาแชร์ Data กันนะคะอย่างแรกก็คือเมื่อคุณสามารถหายใจได้ลึกขึ้นนะคะมันหมายความว่าคุณได้สามารถเชื่อมต่อกับซอสแล้วนะคะเรียบง่ายที่สุดเลยใช่ไหมคะมันเป็นอะไรที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหการจูนซอสมันต้องมีกระบวนการ10ขั้นตอนหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วมันเรียบง่ายกว่านั้นนะคะแล้วอย่างที่2เนี่ยมันก็ส่งผลดีกับร่างกายของคุณด้วยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหายใจลึกปุ๊บเนี่ยเซลล์ต่างๆมันก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างดีขึ้นอยู่แล้วนะคะจริงๆก็ยังประโยชน์ให้กับในหลายๆแง่มุมด้วยซ้ำนะคะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีนางฟ้านะคะที่มาเรียนสมาธิจูนซอสแล้วก็เลิฟซีรีส์รอบสดด้วยนะคะซึ่งก็มากันหลายคนเลยนะคะก็หลายๆท่านก็เพิ่งตัดสินใจกันเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองนะคะก็ต้องเรียกได้ว่าซอสข้างในเนี่ยเรียกมาจริงๆนะคะนะเพราะว่าบรรยากาศรอบสดลินต้องบอกแบบนี้ว่าทำไมมันถึงเป็นสิ่งที่คุณครูเขาสนับสนุนแล้วก็อยากให้เกิดขึ้นมากๆแล้วก็อยากให้นางฟ้าได้มาเจอโมเมนต์สวรรค์กับการเรียนสดที่แท้จริงนะคะเพราะว่าคำว่า vibration หมู่นะคะหรือว่า vibe หมู่เนี่ยมันทรงพลังมากๆนะมันคือการสร้างร่วมกันที่ทรงพลังที่สุดเลยนะคะแล้วการที่คุณได้มีประสบการณ์นะคะการเรียนสดการได้มีความรู้สึกจริงๆในโมเมนต์นั้นเนี่ยนะคะมันยิ่งกว่าออนไลน์อีกนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมีนางฟ้ามาแชร์ด้วยนะคะเพราะว่านางฟ้าท่านนี้เองเนี่ยนะคะก็ตัดสินใจนะคะในการมาเรียนสดวันนี้นะคะแล้วก็ประกอบกับว่าเคยมีประสบการณ์นะคะในการเจอคุณครูรอบสดมาแล้วด้วยในงานวันเกิดของครูพลอยนั่นเองนะคะเนาะก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าจะมาพังพูเลยนะคะเมื่อกี้ก็ร้องไห้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะดินเองก็ขนลุกที่สุดเลยนะคะฟินสุดๆเลยนะคะโอ้โหนางฟ้าพิมพ์กันมาเต็มเลยนะคะอันนี้เป็นคลิปของรอบสดสมาธิจูนสอนนะคะโอเคสวัสดีทุกคนนะคะพี่หนำเติมมาแล้วเนาะแล้วก็พี่มนธนามาแล้วนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเมื่อกี้มีโอกาสได้ไปดูห้องแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วลินก็รู้สึกว่าขอบคุณครูพลอยเหลือเกินนะคะที่มาจองโรงแรมแบบนี้นะคะเพราะว่ามาเลยอีกคนนึงนะคะโอ้โหเดี๋ยวเตรียมเลยครบแล้วนะคะตอนนี้เป็น3 สาว power pop girl 3 สาว power pop girl มาครบเรียบร้อยแล้วนะคะนะแล้วก็พอดีคุณครูเพิ่งขึ้นไปข้างบนนะคะเดี๋ยวยังไงก็เราก็ enjoy ดื่มด่ำกันก่อนนะคะวันนี้ก็มีนางฟ้าทั้ง3คนนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะเนาะโอเคมาต่อกันนะคะว่าทำไมถึงคุณครูอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะได้มีโอกาสมาสักครั้งหนึ่งในการตัดสินใจมา
ประสบการณ์รอบสดนะคะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของการไปเรียนคลาสต่างๆนะคะหรือว่าเป็นเวอร์ชั่นของการไปงานวันเกิดนะคะเพราะคุณจะรู้เลยว่าแบบโมเมนต์นะคะที่ได้อยู่ในนั้นแล้วก็ดื่มด่ำแล้วก็ได้เห็นผู้คนที่ appreciate กันจริงๆจากข้างในเนี่ยค่ะมันเป็นแบบไหนแล้วพอคุณได้มีประสบการณ์นั้นผ่านรูปกายนี้ของคุณจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะจดจำได้นะคะพอคุณได้จดจำได้ปุ๊บเนี่ยมันจะรู้เลยว่าแบบโอ้ฉันอยากมีความรู้สึกแบบนั้นอีกฉันอยากฟินแบบนั้นอีกฉันอยากได้เข้าถึงโมเมนต์แบบนั้นอีกนะคะมันก็จะหวนกลับไประลึกถึงความรู้สึกนั้นได้ซ้ำๆๆๆนะคะมันดีมากๆเลยนะคะแล้วประกอบกับว่าพอเรียนสดปุ๊บนะคะคุณก็จะได้สามารถมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะซึ่งวันนี้เองนางฟ้าก็จะได้สามารถมีคอร์สในการทบทวนออนไลน์ด้วยนะคะอันนี้ก็เพอร์เฟกต์มากๆนะคะอย่างลินเองก็มีโอกาสได้ลงเรียนในหลายๆคอร์สนะคะก็เก็บคอร์สออนไลน์ตลอดแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าทุกครั้งที่เข้าไปเก็บนะคะก็เป็นอะไรที่แพงขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งนะคะจะฟังได้ยินขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งนะคะมันเป็นแบบนั้นจริงๆแค่หนึ่งประโยคเราสามารถที่จะกระจ่างได้มากขึ้นไปอีกนะคะสิ่งนี้ก็ดีที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าประสบการณ์โดยตรงเนี่ยนะคะมันทำให้เราได้เลือกว่าโอเคเราตัดสินใจมาเส้นซอสแล้วนะคะมาเส้นเลนซอสเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าตรงอื่นมันไม่ฟินเท่าแล้วนะคะทีนี้นะคะเราเกริ่นกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะนางฟ้าบอกว่าวันนี้อาจจะขอพูดนิดเดียวนะคะแต่ลินเชื่อว่าน่าจะนานแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราพังพูกันเยอะมากเลยนะคะเปรียบเสมือนว่าเราไม่ได้เจอกันแบบนานมากๆแล้วก็คุยกันดื่มด่ำแล้วก็แฮปปี้เอนจอยมากเลยนะคะโอเคนะคะพร้อมกันหรือยังนะคะในการเจอนางฟ้าท่านแรกนะคะถ้าใครที่ไปงานวันเกิดครูพลอยก็จะได้เห็นท่านนี้แน่นอนนะคะถ้าใครพร้อมแล้วก็กดคอมเมนต์นะคะหัวใจมารัวๆได้เลยนะคะพร้อมกันหรือยังนะคะกีดตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะคะนางฟ้าท่านแรกนะคะก็คือพี่จูนั่นเองค่ะแนะนำตัวนิดนึงนะคะนางฟ้าท่านแรกนะคะก็คือพี่จูนั่นเองค่ะโอเคมาแล้วนะคะคนสวยค่ะนี่พี่จูนนะคะก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานนี่นะคะเกิดใหม่อมตะนะคะเมื่อตอนเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็จองบัตรโซน VIP ข้างหน้าไว้ด้วยนะคะก็มาคู่กับพี่กระท้อนเลยนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่พี่จูนบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่ฟินมากๆเลยค่ะเนาะแล้วก็ลินอยากจะถามแบบนี้นะคะว่าเอาของครั้งนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนรอบสดในครั้งนี้นะคะแล้วก็อยากให้บอกโมเมนต์ด้วยว่าที่ปักธงไว้2 อันเพราะว่าจริงๆแล้วพลังการปักธงมันก็สำคัญมากจริงๆทำไมถึงมาเรียนเนาะก็เหมือนเราค้นหาการกลับมาเหมือนรักตัวเองอย่างแท้จริงเราก็จูนให้ได้กับตัวเองอย่างแท้จริงเราก็เคยเจอสภาวะเนี้ยมาก่อนที่จะเจอกับครูพลอยแต่ว่ามันไม่ได้กลับไปเจอง่ายๆจนกระทั่งพอมาฟังปลุกพลังค่ะอันสุดท้ายใช่เลยแล้วตั้งแต่นั้นก็เลยเหมือนปักธงไว้ว่าแบบต้องมาเรียนให้ได้แล้วก็คิดไว้ว่าชีวิตนี้ต้องมาเรียนสดของจูนซอสกับเลิฟซีรีส์โอ้โหซึ่งเป็นต้องเรียกได้ว่าเป็น2 คลาสแบบเขาเรียกอะไร2 คลาสแบบพรีเมียมที่สุดนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ได้มีโอกาสคุยกับพี่จูนว่าจริงๆเป็น2 คลาสที่ไพศาลมากนะคะเพราะว่าสมาธิเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นที่จริงๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะเคยทำสมาธิแต่ว่ามันเป็นสมาธิเวอร์ชั่นแบบที่ไม่ใช่จูนซอสนะคะมันเป็นเวอร์ชั่นที่อาจจะเคยแบบเห็นแบบการนั่งในรูปแบบอื่นๆหรือว่าในระหว่างนั่งมันต้องคิดอะไรไหมหรือต้องทำอะไรนะคะในเนื้อหาคอร์สซีรีส์ของสมาธิจูนซอสเนี่ยแพงมากๆนะคะแล้ววันนี้เนี่ยคือมันเป็นศาสตร์ชั้นสูงจริงๆนะคะอับราฮัมคุณครูพลอยบอกเสมอว่าสมาธิสำคัญมากแล้วก็เป็นจุดชนวนที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รับของขวัญในชีวิตด้วยนะคะแล้วอีกอันหนึ่งที่แพงมากๆก็คือเลิฟซีรีส์นะคะโอ้โหเป็นแบบถ้าคุณได้แถบพลังงานของเพียวเลิฟที่แท้จริงเนี่ยจะรู้เลยว่าทุกสิ่งที่ปรารถนายังไงก็ได้หมดนะคะแล้ววันนี้ก็มาเหมือนกันเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นคือตอนที่สมัครแต่จูนซอสแต่ว่าพอเข้ามาในกลุ่มแล้วแบบทีมงานก็บอกว่า2 อันก็แบบได้2 อันดีใจอะไรใช่เพราะว่าปกติคุณครูไม่เคยสอน2 อันมาก่อนนะคะได้1 อันสวัสดีน้องอ้อนนะคิดถึงเสมอพี่จูนได้รับของขวัญรัวสวัสดีทุกๆคนเลยค่ะเนาะแล้วเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้เจอคุณครูนะแล้วพี่จูนก็น้ำตาแตกเลยน้ำตาไหลเลยเนาะเข้าใจค่ะอยากให้พี่จูนได้เล่าโมเมนต์ที่แบบบรรยากาศงานวันเกิดด้วยค่ะว่าแบบมันฟินขนาดไหนนะคะที่ได้มีโอกาสไปงานวันเกิดที่ผ่านมา
ก็จริงๆตอนที่เขาให้ทุกคนเหมือนนั่งหลับตา อ๋อ ใช่ไหม โอเค จูนก่อน สมาธิ คุณครูถึงจะอ ค่ะ อกมา ค่ะ แต่ว่าพอคุณครูออกมาแล้วหันไปเจอก็น้ำตาไหลเลย โอ้เข้าใจเลยค่ะ แวก็ใช่แล้วก็ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างก็คือแบบมันรู้สึกดีอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเพื่อนๆในงานด้วยก็แบบเหมือนมีแต่ไวบ์ดีๆทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงเลยค่ะจะบอกแบบนี้นะคะ ทุกคนว่าทำไมถึงการได้อยู่รายล้อมนางฟ้า หรือว่าเราจะเรียกว่าแบบไวบ์หมู่ที่ดีเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเนเจอร์ทั่วๆไปของการมีชีวิตอยู่นี้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มีอารมณ์ด้านลบนะคะ ยังไงคุณขึ้นสวรรค์แน่นอนนะคะสิ่งนี้แพงมากนะคะต้องแชร์ไปรัวๆนะคะทำไมถึงบอกเรื่องนี้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยปกติธรรมชาติของเราแล้วเนี่ยนะคะคือเราเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ well being นะคะความผาสุกมีแต่ความสุขความรักมีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือทุกสิ่งทุกอย่างรายล้อมดีไปหมดนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเชื่อที่ไม่ใช่หรือว่ามีพลังงานด้านลบปุ๊บแล้วเราไปให้ความสนใจกับสิ่งนั้นปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราก็จะถลายไปด้านนั้นนะแล้วมันก็จะทำให้เราอาจจะไม่ได้สามารถจูนซอสได้อย่างแท้จริงนะคะแต่ด้วยบรรยากาศโดยภาพรวมเนี่ยมันกลายเป็นว่าพอเราเห็นสิ่งสวยงามให้ทุกคนนึกภาพตามนี้นะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นสิ่งสวยงามปุ๊บมันเป็นอัตโนมัติที่เราจะรู้สึกดีอยู่แล้วถ้าตอนนั้นเราไม่ได้มีอารมณ์แบบลบสุดๆอะนะคะหรือว่าเราอาจจะแบบเป็นแค่สิ่งเล็กน้อยอย่างเช่นเราเห็นดอกไม้โอ้สวยจังเลยนั่นก็คือคุณได้มีความรู้สึกดีแล้วแต่ว่าบรรยากาศวันนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกคนคือเป็นความรู้สึกดีที่อัปเกรด เป็นความรู้สึกดีที่อัปเกรดในเวอร์ชันที่แบบอุ๊ยวันนี้ฉันปักธงเพื่อมาเจอครูพลอยวันนี้ฉันปักธงเพื่อมาเจอนางฟ้าวันนี้ฉันแบบรู้เลยว่าฉันจะได้เพชรกลับไปแล้วมันกลายเป็นสิ่งนั้นจริงๆมันก็ยิ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือยิ่งอัปเกรดยิ่งแบบเพิ่มพูนคนทุกคนก็จะรับรู้ถึงพลังงานตรงนั้นได้ก็เลยสำคัญมากๆนะคะก็เลยตาตึงเลยใช่ไหมคะ ใช่ ตาตึงเลยเนาะ ใช่ ซึ่งจริงๆผ่านมา1 เดือนนะคะโดยประมาณเนาะ ใช่ ประมาณ1 เดือนแล้วก็ตัดสินใจมารอบสดเลย จริงๆสมัครรอบสดไว้ก่อนแล้วล่ะ แล้ว โอเค ก็พอมีแบบว่าเกิดใหม่อมตะก็แบบว่าก็ไม่รู้อะอยากไป ก็คือไป ถ้าใจเรียกร้องแล้วก็คือมาเลยนะคะ ใช่ค่ะ พี่อีกท่านหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะ ใจเรียกร้องปุ๊บก็คือมาเลยนะคะ จริง ๆ พลังการตัดสินใจเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับลินอาจจะบอกของแพงนิดนึงนะคะ แชร์ไปรัวๆเลยนะคะโอ้ก่อนที่จะบอกของแพงต้องบอกแบบนี้นะคะ ว่าทำไมถึงอยากให้แชร์ไปรัวๆนะคะมันมี Data เยอะมากๆเลยแต่ว่า Data ล่าสุดนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าวันที่เป็นรายการของนางฟ้าที่มาแชร์ของแพงใช่ไหมคะแล้วไลฟ์นั้นเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของกายทองคำแบบเรื่องของสุขภาพร่างกายเลยใช่ไหมคะแล้วมีพี่ท่านหนึ่งเขาก็แชร์ไลฟ์นี้นะคะไปที่หน้าเฟซของตัวเองนะคะแล้วก็เพื่อนในเฟซเนี่ยมีโอกาสได้มาดูไลฟ์แล้วกลายเป็นว่าพอมาฟัง Data ปุ๊บจากที่เขารู้สึกว่าเขาหมดหวังกับสุขภาพร่างกายของเขาหรืออาจจะแบบอาจจะไม่มีทางรักษาแล้วกลับกลายเป็นว่าเขามีความรู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไอ้จุดนี้นี่แหละค่ะมันคือขึ้นสวรรค์แล้วนะคะมันคือสวรรค์ชั้นแรกแล้วนะคะมันเป็นอะไรที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้รู้อย่างแท้จริงว่าใครจะมารับประโยชน์ของสิ่งตรงนั้นแต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่ทรงคุณค่ามากๆนะคะเนาะแล้วนอกจากทำให้ตัวเองแล้วมันก็ยังประโยชน์ให้กับทุกคนด้วยนะคะอันนี้ดีมากๆเลยนะก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อตัวเองแล้วก็แชร์ของดีนะคะดีกว่าการแชร์เรื่องอื่นๆอยู่แล้วนะคะเนาะโอเคเมื่อกี้ถึงไหนแล้วจะแชร์เรื่องอะไรลินก็พูดไปแล้วลินก็ลืมลินก็เลยเถิดแล้วก็แชร์เรื่องไหนนะคะโอ้น้ำตาไหลแชร์สวรรค์ให้เพื่อนเอาใช่เลยนะคะคุณคนนี้เลยนะคะพี่มนทนานะคะเนาะขนลุกสู้เลยเรื่องจริงที่สุดนะคะเรื่องจริงที่สุดเนาะแล้วก็อยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าสำหรับในเรื่องของคลาสสมาธิจูนซ้อนนะคะก็เป็นอะไรที่สำหรับลินนะคะประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยนะคะเคยทำสมาธิมาหลายเวอร์ชันแล้วนะคะแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ยังมีตรรกะอยู่แล้วเราก็ไม่รู้อย่างแท้จริงว่าในระหว่างทำเนี่ยเราต้องปฏิบัติแบบไหนนะคะแล้วบางทีมันก็ตึงเกินไปกับชีวิตและสุดท้ายมันไม่ได้มีความฟินที่แท้จริงเกิดขึ้นนะคะเหมือนแบบเรานั่งให้มันจบไปเพราะเราได้รับความเชื่อมาว่าการนั่งสมาธิมันดีมาทำให้จิตสงบอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วมันมีเวอร์ชันที่อัปเกรดมากกว่านะคะแล้วพอได้ฝึกฝนกับตัวเองนะคะบอกเลยว่าฟินสู่คิดไปเลยแบบว่าแล้วสิ่งที่สำคัญนอกจากมากกว่าความฟินนั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะทุกคนเพียงแค่1 วันที่เราเข้มกับการทำสมาธินะคะภายในวันนั้นเหตุการณ์ต่างๆมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแบบเราเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะเนาะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้ทุกคนได้สุดโต่งว่าฉันจะทำวันนี้เข้มวันเดียวแล้วก็ไม่ได้ทำต่อแล้วหรือจะแบบเค้นตัวเองว่าฉันต้องทำให้ได้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้นะคะก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นแต่ว่าให้เป็น Data แล้วกันนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ฝึกฝนที่แท้จริงเนี่ยนะคะยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะก็อย่าลืมไปฝึกฝนเรื่องนี้กันนะคะแล้วก็วันนี้นะคะไหนๆนางฟ้าก็มา
รีวิวในเรื่องของสมาธิจูนซอสแล้วนะคะลินก็อยากจะให้โปรโมชั่นของสมาธิจูนซอสในไลฟ์นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตมีนี่ทำมาเรียบร้อยแล้วอ่ะทุกคนเห็นด้านบนไหมคะเห็นตัวเลขด้านบนไหมคะถ้าเห็นพิมพ์หัวใจมาให้นิดนึงหรือว่าพิมพ์มาให้นิดนึงนี่นะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะโอ้โหทำมาเมื่อคืนนะน่าจะเห็นอยู่นะคะถ้าไม่เห็นก็เห็นอยู่นะถ้าเห็นพิมพ์มาให้นิดนึงนะคะแล้วลินก็อาจจะบอกนิดนึงนะคะว่าสำหรับวันนี้นะคะคอร์สสมาธิจูนซอสเนี่ยนะคะถ้าใครที่ตัดสินใจถ้าเป็นแบบเวอร์ชั่นบทย่อยก่อนก็ได้นะคะอยู่ที่ราคาพิเศษนะคะวันนี้นะคะ CF 5,444 นะคะถ้าใครต้องการก็พิมพ์ CF มาในคอมเมนต์ในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะแล้วก็แจ้งแอดมินนะคะภายในเที่ยงคืนวันนี้นะคะจากราคาปกติเนี่ย 7,777 บาทนะคะอันนี้สำหรับบทย่อยนะคะแล้วก็บทเต็มนะคะก็คือเป็นเวอร์ชั่นของสมาธิจูนซอสนะคะบทเต็มคือวันนี้ราคาพิเศษ 52,222 บาทนะคะพิมพ์ CF มาได้เลยนะคะบอกเลยว่าสมาธิจูนซอสสู่คิดแน่นอนฟินสู่คิดแน่นอนนะคะจากราคาปกติเนี่ยนะคะ69,999นะคะเนาะถ้าใคร CF ก็ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะพี่จูนก็จะได้คลาสสมาธิกลับไปด้วยนะคะตื่นเต้นที่จะได้ไปเรียนด้วยค่ะวันนี้เลือกสมาธิหรือว่าเลือกเลิฟซีรีส์คะในคลาสออนไลน์ตอนที่สมัครเขาให้สมาธิใช่มาแล้วโอเคจริงๆสมาธิเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสมาธิจิตเราว่างเนี่ยฟังปัญญาอันอื่นก็ได้ยินทั้งหมดดีที่สุดนะคะดีที่สุดเนี่ยราคาดีมากนะคะพี่อ้อมบอกว่าราคาดีมากนะคะโหสู่คิดไปเลยนะคะสมาธิจูนซอสนะแต่ว่าไหนๆเราไลฟ์แล้วเราก็มีการเรียน2 อย่างแล้วใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยจะอีกคลาสหนึ่งนะคะด้วยใช่ไหมคะ ต้องมีเวอร์ชั่นของ Love Series ด้วยนะคะ Love Series ก็แพงมากเดี๋ยวขออนุญาตนะคะลินก็มีโอกาสได้เรียน Love Series มาแล้วนะคะแล้วก็บอกเลยว่าโอ้โหเคลียร์ความเชื่อที่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะบางคนบอกว่า Love Series มันต้องแบบเรียนคู่รักอย่างเดียวหรือเปล่าฉันไม่ได้มีแฟนหรือว่าชีวิตครอบครัวฉันดีอยู่แล้วฉันมีลูกแล้วมันคือเป็นเรื่องนั้นอย่างเดียวหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะเรื่องนั้นมันมีอยู่ในเนื้อหานะคะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะมันมีทุกความสัมพันธ์ขอบอกแบบนี้นะคะว่าในเลิฟซีรีส์นะคะคุณสุทันนะคะ CF บทย่อยนะคะของคลาสไหนนะคะพิมพ์มาได้เลยนะคะนะเมื่อกี้นะคะบอกว่าเลิฟซีรีส์นะคะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของแบบความรักความใคร่เกี่ยวกับเรื่องของแบบชู้สาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะคะมันมีโคลนความเชื่อที่ไม่ใช่มาบอกด้วยนะคะว่าแบบความเชื่อนี้ใช่หรือเปล่าความเชื่อนี้ใช่หรือเปล่าความสัมพันธ์นี้ใช่หรือเปล่าแล้วความสัมพันธ์ที่แท้จริงของเราแท้จริงแล้วมันคืออะไรเพียวเลิฟคืออะไรแล้วเราจะจัดการกับสิ่งนั้นโอ้โหมันลึกมากนะคะแล้วการันตีนะคะจากครูพลอยนะคะไม่เคยสอนธรรมดาอยู่แล้วนะคะไม่ใช่สอนแบบครึ่งชั่วโมงจบชั่วโมงนึงจบนะคะเป็น10 ชั่วโมงนะคะยาวๆไปได้เลยนะคะแล้วคุณสามารถมาทวนได้อีกเพราะว่า1 ประโยคนะคะมันสามารถขยี้ได้ลึกแล้วลึกอีกนะคะบอกเลยว่าแพงมากแพงสุดๆนะคะแล้วเรื่องของความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวความสัมพันธ์กับเพื่อนความสัมพันธ์กับคนรักนะคะมันเป็น primary contrast นะคะหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด contrast เกิดขึ้นเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะเนาะซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ Love Series เอาเป็นถ้าใครที่ยังไม่เคยเรียนเอาเป็นภาค 1ไปก่อนแล้วกันนะคะว่าบทย่อยนะคะของ Love Series ราคาพิเศษสำหรับไลฟ์นี้นะคะ 14,111 บาท14111นะคะจากราคาปกติเกือบ 30,000 นะคะแล้วก็บทเต็มนะคะสำหรับภาค 1นะคะก็คือ 53,333 นะคะดูราคาจากด้านบนได้เลยถ้าใครต้องการ CF นะคะก็คือพิมพ์นะคะในไลฟ์นะคะมันจะดีมากๆเลยเพราะจริงๆแอบบอกแบบนี้นะคะว่าราคาในไลฟ์ดีที่สุดนะคะมาติดตามกันได้นะคะจากราคาเต็มปกติ 70,000 นะคะสำหรับนะคะนางฟ้าที่ต้องการจะ CF นะคะเมื่อสักครู่นี้มีการบอก2ราคานะคะก็คือมีของ Love Series แล้วก็ส่วนของสมาธิจูนซอสส่วนของสมาธิจูนซอสด้านล่างเลยนะคะบทย่อย 5cc นะคะจากราคาปกติ 7,000 กว่าบาทแล้วก็บทเต็ม 52222 นะคะจากปกติ 60,000 กว่าบาทนะคะนะก็สามารถ CF กันมาได้เลยนะคะต้องบอกแบบนี้ว่ามันไม่ได้จบแค่2คอร์สเดี๋ยวทยอยมีอีกเรื่อยๆนะคะเพราะว่าโอ้โหเป็นการไลฟ์ครั้งแรกที่พูดไม่หยุดนะ ปกติคนไลฟ์คนอื่นอาจจะพูดไม่ออกแต่ว่านี้พูดไม่หยุดเลย พี่จูใช่เก่งมากค่ะพูดไม่หยุดเลยสรุปพี่จูคือแทบไม่ได้พูดเลยลิงก็พูดเองดีแล้วค่ะเนาะ enjoy แล้วเราก็ไหลลื่นไปได้เรื่อยๆนะคะก็เดี๋ยวก็มีรายการขับซอสอะไรกันต่ออีกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนชื่ออีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ย
เมื่อกี้นะคะขออ่านคอมเมนต์นิดนึงมีคนบอกว่าพี่จูนหน้าเด็กมากนะคะ ขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะเลิฟซีรีส์คือต้นตอของทุกอย่างแพงจุกปัญญาที่เพียวบริสุทธิ์หาไม่ได้จากที่ไหนโอ้โหเรื่องจริงนะคะโอเคคุณสุธาน CF5 CCC ปรบมือเย้ขึ้นสวรรค์ชั้น 1แล้ว จริงๆอาจจะเป็นชั้น10แล้วก็ได้นะคะคุณสุธานหนูถ้ามาแถบพลังงานนี้ได้ก็ไม่ธรรมดานะคะขอให้เรียนคลาสได้อย่างปิติสุขใจนะคะแล้วก็บอกเลยว่าพอได้เรียนจบ1อันนะคะอยากจะต่ออันที่2ทันทีเลยนะคะแฮปปี้มากๆเลยนะคะโอเคนะคะขออ่านคอมเมนต์ต่อกันนิดนึงนะคะงื้อร้องไห้โอ้โหมีคนร้องไห้แล้วเมื่อกี้เราก็ร้องไห้กันไปแล้วเขาก็ร้องไห้กับเราด้วยนะสมาธิจูนซอสครูพลอยนั่งแป๊บเดียวแฟนทักเลยว่าหน้าใสจัง ก็คือออกทางกายภาพกันเลยนะคะแป๊บเดียวนะคะยิ่งจ่ายยิ่งรวยนะคะโอ้โหแฟนหน้าใสจังจริงๆเนี่ยถึงไม่ได้สมาธิแฟนคุณหนำเตยก็ชมเช้าเย็นอยู่แล้วนะคะ ฟังหนังเตยอยู่เหมือนกัน เนาะเดี๋ยวมีโอกาสฟังใช่ไหมคะขนลุกสู้เลยค่ะน้องลีนโอ้โหสุดยอดไปเลยโดนตัวไหนนะลีนก็ขนลุกตั้งแล้วตั้งอีกนะคะขึ้นเป็นเม็ดเลย วันนั้นคือเนรมิตสวรรค์ได้งดงามที่สุดเลยพื้นที่สวรรค์อย่างแท้จริงสายตาซอสเป็นความดาร์กพื้นที่นางฟ้าแค่เอาตัวไปเหยียบก็จูนขึ้นรวดเร็วแล้วนะคะโอ้โหสุดยอดเลยมีคนอาจจะเป็นเพราะว่าฟิลเตอร์หรือเปล่านะน้องลิงกับพี่จูนหน้าเหมือนกันมากสวยสุดใจนะลูกจักรวาลไปเลยอาจจะมีความตาตีแล้วก็มีแก้มนิดๆเหมือนกันน้องอ้อนเป็นคนพิมพ์ นะใช่เลยนะคะแล้วก็เป็นความน่ารักของกันและกันเสมอเลยนะคะยินดีด้วยเย่นะคะนะคะให้พี่จูนฝากของแพงสักนิดนึงนะคะอยากให้บอกแบบนี้ว่าทำไมเราถึงยังปักเข้มกับเลนซอสค่ะสิ่งที่เราตัดสินใจว่าทำไมเราถึงไปต่อกับปัญญามันเป็นโมเมนต์ไหนหรือว่ามันเป็นแบบจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเหมือนจุดประสงค์ของการเกิดมาค่ะโอ้แพ้ประมาณนี้ก็เลยต้องฝึกและอีกอย่างหนึ่งพี่จูนก็คือได้เคยมีความฟินกับตรงนั้นแล้วปุ๊บมันก็เลยรู้เลยเนาะใช่จะบอกแบบนี้นะคะว่าหูปัญญาตรงนี้มันลึกแล้วมันก็สูงมากมันต้องเป็นคนเข้มจริงๆถึงจะได้มาแท็บกับตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วความรู้หรือปัญญาอื่นๆมันมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นปัญญาด้านการเรียนเวอร์ชันต่างๆปัญญาจากศาสนาปัญญาจากความเชื่อตรงนั้นตรงนี้แต่มันไม่เคยลึกไปถึงแก่นที่แท้จริงมันไม่เคยตรงจุดอย่างแท้จริงหรือแม้กระทั่งนะคะโอ้โหเรียนอยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าทุกคนแพงมากนะคะหรือแม้กระทั่งหนังสือเบสเซลเลอร์นะคะที่คนเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้ยโอเคเกิดมันอาจจะเป็นในเวอร์ชั่นของการเหมือนแบบพัฒนาตัวเองการจูนจิตวิญญาณตัวเองนะคะแต่หนังสือบางเล่มมันถูกแปลมาแล้วเป็น100 กว่าปีถูกแปลมาแล้วเป็น10 กว่าครั้งนะคะแล้วมันก็ตัดภาษาที่ไม่ใช่ออกไปเสมอนะคะซอสอาจจะไม่ได้เคยอยู่ในประโยคนั้นก๊อตอาจจะไม่ได้มีอยู่เพราะว่ามันไม่แมสนะคะต้องบอกแบบนี้นะคะเพราะว่ามันไม่แมสนะคะหมายความว่าคนอาจจะไม่ได้เชื่อและศรัทธาอย่างแท้จริงอาจจะทำให้ขายไม่ได้ก็เลยมีการปรับแล้วปรับอีกนะคะแต่ต้นตอที่แท้จริงมันถูกตัดทอนไปนะคะและไอ้ต้นตอนั้นแหละมันคือเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนะคะที่คนกำลังตามหาอยู่นะคะว่าแบบเฮ้ยวันนี้ฉันมีทุกอย่างแล้วฉันมีบ้านครอบครัวก็ดีสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงความรักก็โอเคแต่ทำไมมันยังรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปมันมีที่มากกว่านั้นไหมนะคะหรือว่ามันมีที่อัปเกรดไหมคำตอบก็คือมีนะคะและตรงนี้ก็คือเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าถ้าแปลสารตรงจากอับราฮัมมาแล้วเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนี่ก็คือครูพลอยก็คือเป็นต้นกำเนิดเลยนะคะแล้วคุณครูก็ทำสิ่งนี้มาหลายปีมากๆแล้วนะคะใครที่ยังเกาะติดอยู่หรือว่าอาจจะเพิ่งมาแถบใหม่ก็ต้องบอกเลยว่าคุณได้เลือกสวรรค์ที่ถูกต้องแล้ว ใช่ที่สุดแล้วนะคะไปต่อไหมพี่จูนไปต่อไหมไปอยู่แล้วค่ะไปอยู่แล้วถ้าไม่ไปเดี๋ยวมันก็จะรู้เองว่าไม่ไปแล้วเป็นยังไงชัดเจนมากจริงเป็นจุดตัดสินใจที่ง่ายมากคุณจะรู้จากข้างในเองว่าพอไปตรงอื่นแล้วมันไม่ฟินปุ๊บก็อยากจะกลับมาตรงนี้เลยนะคะเนาะเป็นอะไรที่แพงมากๆนะคะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงจะไปเอนจอยกับนางฟ้าท่านอื่นต่อด้วยนะคะเดี๋ยวไลฟ์นี้ก็อาจจะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะว่าแชร์ไปรัวๆเลยนะคะแล้วก็ใครก็ตามที่สำหรับวันนี้มีเวลาทั้งวันนะคะก็สามารถดูไลฟ์ได้ยาวๆนะคะเพราะบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะขอบคุณครับขออ่านรีวิวอีกอันข้อสมาธิจูนซอสคือ the best ออกจากสมาธิก็คือยกวัดขึ้นสวรรค์ไปเลยของขวัญทุกอย่างเรียงมาเสิร์ฟรัวๆตัวเบาอารมณ์ดียิ้มได้ทั้งบ้านคือมองโลกใบนี้และทุกอย่างรอบตัวคือดินแดนสวรรค์ส่วนดอกไม้สุดสวย
ทุกคนเป็นนางฟ้าหมดเลยโอ้โหพรั่งพรูขนาดนี้นะคะไปกดโปรไฟล์เขาดูนิดนึงนะคะคุณปิ่นนี่น่ารักที่สุดนะคะมีโอกาสได้เจอกันในงานวันเกิดด้วยนะคะ ก็มาร่วมสร้างกับคุณครูนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะไลฟ์วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวยังไงไปเอนจอยที่หน้างานนะคะแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศไลฟ์สดแล้วก็เรียนรอบสดมาให้กับทุกท่านที่อยู่ในหน้าจอกันด้วยนะคะบ๊ายบาย